ยังสวยไม่เปลี่ยนเลยสักนิดเดียวเมื่อก่อนสวยยังไงยังสวยเหมือนเดิมอย่าเลยฉันก็อายุเยอะแล้วคุณล่ะลำบากมากไหมไม่เท่าไหร่หรอกแต่สู้เราเป็นไงบ้างเขาก็คงสบายดีทำไมคุณไม่แต่งงานล่ะส่วนผมเด้อแต่งแล้วนะฉันก็รู้ข่าวผมมีเรื่องมากมายอยากเล่าให้ฟังแต่พอเจอหน้ากันจริงๆแล้วผมก็นึกไม่ออกเลยตุ๊กตาปิโนตรงนั้นน่ะที่บ้านผมก็มีตัวหนึ่งนะเวลาผมมองมันมันทำให้ผมนึกถึงเวลาคุณเล่นเปียโนมันดูแล้วเหมือนคุณตอนนั้นมากเลยนะมามาจริงสิสมัยก่อนพวกเราระดึงสามากเลยนะแต่อดีตเนี่ยผ่านไปหมดแล้วผมว่าเรามาปล่อยให้ความรู้สึกเป็นใหญ่แค่เรื่องเล็กๆเราก็หัวเราะและร้องไห้ไปกับมันตอนนี้ฉันดูเป็นยังไงคุณดูสดใสแต่ว่าผมอยากจะเห็นคุณมีความสุขมากกว่านี้ฉันกำลังร้องไห้อยู่นะคุณไม่เห็นน้ำตาฉันเหรอ